สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับ FC ผู้ติดตามนะครับสมาชิกหลังบ้านนะครับช่องคอคอมเซ็นเตอร์ทุกท่านนะครับ EP นี้ก็มาในเรื่องของการจำกัดกระแสไฟฟ้านะครับในการตรวจซ่อมหรืองานทดลองนะครับใดๆนะครับไม่ใช่แค่ซ่อมเรือนใหม่นะครับการจำกัดกระแสไฟฟ้าเนี่ยจำเป็นจะต้องเรียนรู้นะครับถ้างานตรวจซ่อมเนี่ยเราไม่ชัวร์นะครับว่ามันมีการลัดวงจรการจำกัดกระแสไฟฟ้าไว้เนี่ยจะทำให้งานไม่เสียหายนะครับเกิดจากการไหม้เนื่องจากว่าถ้าเราตรวจซ่อมงานแล้วเราไม่ได้ตรวจสอบว่าวงจรมันมีการลัดวงจรนะครับแล้วเรานำไปต่อกับแรงจ่ายที่พร้อมจ่ายกระแสจัดเต็มนะครับอย่างเช่นตัวนี้คือเรือนไม้นะถ้าเราเอาไปใส่ในรถยนต์นะครับหรือถ้าเรานำไปใส่ในรถยนต์นะครับหรือไปใส่เบ้าเรือนไม้ถ้ามันมีวงจรที่ลัดกันอยู่นะครับระหว่างไฟสูงนะครับลัดลงกราวมันจะร้อนช็อตไหม้ปะทุนะครับจัดเต็มเลยตัวนี้นะตัวนี้นะครับตัวนี้รู้สึกจะมีท่านที่เคยส่งภาพมาปรึกษานะครับแต่ว่าผมลองเช็คฟุตปริ้นท์ของภาพนะครับปรากฏว่าท่านที่ส่งมาเนี่ยจะคนละคนนะครับจะคนละท่านกับท่านที่ส่งงานมาปรึกษานะครับก็คือส่งรูปมาปรึกษาว่ารับซ่อมไหมนะครับราคาเท่าไหร่นะครับผมก็ต้องประเมินราคาสูงสุดนะครับของการตรวจซ่อมนะครับทำไมถึงต้องประเมินราคาสูงสุดนะครับของการตรวจซ่อมเพราะว่ามันใช้เวลานานแล้วก็ยากนะครับสูงที่สุดหรือผลร้ายที่สุดเลยเนี่ยนะครับมันก็คือ CPU เสียนะ CPU เสียเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนราคาแล้วก็คิดราคาที่เหมือนกับว่าเครื่องนี้ CPU เสียมานะครับก็เลยคิดราคาเต็มที่นะครับคิดราคาเปลี่ยน CPU เลยแต่ถึงแม้ว่าถ้าตรวจซ่อมไปถ้า CPU เขาไม่เสียนะครับก็ถือว่าเป็นบุญของเรือนไม้ตัวนี้แล้วก็เป็นบุญของเจ้าของนะครับราคาก็จะไม่ถึงราคาจัดเต็มนะครับราคาก็จะลดหลั่นลงมานะครับก็ตามความยากง่ายแต่ว่าก็จะไม่ถึงเพดานนะครับคราวนี้ถ้าเกิดว่าเราตรวจซ่อมงานเนี่ยวันนี้เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างว่าถ้าเราตรวจซ่อมงานแล้วไม่จำกัดกระแสไฟฟ้าเลยนะครับมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ว่าผมจะไม่ทดสอบกับเรือนไม้ตัวนี้นะเพราะว่ามันสุดยอดจริงๆนะครับดูนะนี่คือลายไฟสูงนะช็อตลงกราวนะครับยังฝืนทำต่อนะยังฝืนทำต่อยังไม่ยอมแพ้นะต้องให้คะแนนในส่วนของความทุ่มเทนะครับถือว่ายังไม่ยอมแพ้นะครับไม่ยอมนะถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะหยุดก่อนนะครับแล้วก็จะศึกษาหาข้อมูลให้ถ่องแท้นะครับไม่มาจนทะลุด้านหลังก็ยังไม่ยอมนะครับยังไม่ยอมนะยังจะมีการเชื่อมต่อแล้วก็มีถมกาวนะครับสร้างเลเยอร์ยังไม่ยอมนะครับยังไม่ยอมนะครับถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะสางอุปกรณ์ออกหมดเลยแล้วก็ล้างให้เนียนกริบนะครับแล้วก็ตัดวงจรให้จนไม่มีรอยไหม้เราถึงจะทำการตรวจซ่อมได้นะครับยังเขาเรียกว่าเนี่ยยังไม่หยุดยังไม่หยุด ยังไม่หยุดนะยังไม่หยุดนะเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าท่านเนี้ยนะฮะท่านที่ส่งงานมาให้ซ่อมที่ผมเนี่ยนะครับก็เป็นเลดี้นะครับอาจจะไม่ได้ตรวจซ่อมเองหรอกเนาะอาจจะไปส่งร้านที่ทำการตรวจซ่อมอะไรอย่างนี้แต่ว่าคนที่ตรวจซ่อมเนี่ยอาจจะไม่ได้ศึกษาหาข้อมูลก่อนนะครับสโลแกนของช่องเราเนี่ยมีนะครับก็คือว่าอันนี้คือผมคิดเองเลยนะผมไม่ได้ก๊อปใครนะครับสโลแกนของช่องเนี่ยหลายอย่างจะเกิดจากการรวมปรัชญาหรือรวมองค์ความรู้ทั้งหมดนะครับในชีวิตผมเนี่ยการออกมาผมจะเคยบอกว่าการศึกษารายละเอียดให้ครอบคลุมอย่างท่องแท้นะครับมันจะง่ายกว่าการกลับมานั่งแก้ไขปัญหานะนี่คือสโลแกนของช่องเรานะก็คือว่าต่อให้เวลาศึกษาทุ่มเทเนี่ยมันจะใช้เวลาเป็นแรมปี5 เดือน 6 เดือนนะครับมันไม่สายเลย
นะครับแต่ถ้าเราทำโดยขาดทักษะหรือทำโดยขาดความรู้เนี่ยมันจะส่งผลเสียหายสมมุติว่าถ้าเกิดการช็อตแบบนี้แล้วรถยนต์ตัวนั้นเขาใช้แก๊สแล้วแก๊สมันมีการรั่วแต่ว่าเราก็ไม่รู้อีกนะครับหรือมันไปติดสารที่มันติดเชื้อไฟนะครับจะเกิดเพลิงไหม้ได้นะครับเนี่ยคือผลร้ายที่สุดนะครับผลร้ายที่ไม่ร้ายที่สุดก็คือมันก็แค่จบอยู่ตรงนี้นะมันจบอยู่แค่ตรงนี้มันก็คือไม่ร้ายที่สุดการศึกษารายละเอียดให้ครอบคลุมเนี่ยจะง่ายกว่าการกลับมาแก้ไขปัญหานะครับเราเพียงใช้เวลาว่างนะครับเติมเต็มความรู้วันละนิดวันละหน่อยไปเรื่อยๆนะครับเก็บประสบการณ์จากคนที่เขาทำความสำเร็จเอาไว้เนี่ยนะครับหรือชี้ช่องทางสำเร็จนะเราก็หมั่นศึกษาไปแล้วก็เรียนรู้นะมันดูคนอื่นบ้างนะเวลาขับรถเนี่ยเรายังดูคันอื่นเลยถูกไหมขับรถบนถนนเนี่ยเราไม่ใช่มองแต่ทางไปข้างหน้านะเราต้องมองซ้ายมองขวามองจกหลังนะครับทำงานก็เหมือนกันบางทีเรามัวแต่ก้มหน้าก้มตาทำงานของเราพอเจอปัญหาใหม่ๆมาเราไม่เรียนรู้เนี่ยมันก็จะเกิดแบบนี้นะครับหนึ่งละนะครับหนึ่งละก็คือบอร์ดไหม้สองไม่ได้ตังค์ไม่ได้ตังค์นะแถมดีไม่ดีโดนด่านะแต่ว่าผมไม่ได้เอ่ยชื่อนะเดี๋ยวจะให้ดูเรือนไม้2ตัวนะครับที่ส่งภาพมาปรึกษาภาพบนนะครับภาพบนเนี่ยจะเป็นFC นะครับที่ส่งมาซึกมาปรึกษาว่าค่าซ่อมเท่าไหร่นะครับส่วนภาพล่างเนี่ยจะคืองานนี้นะครับงานที่กำลังพูดอยู่เนี่ยจะให้ดูด้านหลังเนี่ยจะมาจากคนละคนนะไม่ใช่คนเดียวกันนะครับผมก็มาดู DNA ของงานนะครับ DNA ของภาพเนี่ยตัวนี้นะครับอย่างตัวนี้มันเป็นลายเส้นตรงนี้ใช่ไหมลายเส้นของเขาเนี่ยไม่มีรอยถลอกนะแต่ว่างานที่ส่งมาเนี่ยมีรอยถลอกนะครับนะส่วนลายเส้นข้างล่างเนี่ยของภาพบนเนี่ยนะก็คือคนที่ส่งมาปรึกษาเนี่ยจะมีรอยถลอกอยู่จุดตรงนี้นะแต่ว่าคนที่ส่งมาซ่อมเนี่ยจะไม่มีรอยถลอกเนี่ยแสดงว่างานชิ้นเนี้ยไม่ใช่ปรากฏการณ์เดจาวูนะครับเป็นงานที่เกิดขึ้นคนละเหตุการณ์แต่ว่าเกิดการเสียในจุดที่คล้ายกันนะครับจุดที่คล้ายกันจุดผิดพลาดคล้ายกันนะครับไม่ใช่ปรากฏการณ์เดจาวูก็คือว่าคนนี้ส่งมาปรึกษาแล้วเป็นลูกค้าของอีกคนนึงลูกค้าก็ส่งมาซ่อมอีกนะไม่ใช่อย่างมีปรากฏการณ์เดจาวูอยู่เจ้าหนึ่งนะครับก็เคยพูดไว้แล้วนะครับอันเนี้ยจะเป็นคนละเจ้านะครับที่ส่งมานะครับตอนนี้ผมถ่ายเองแต่ว่าอันนี้เป็นของ FC นะครับแต่ว่าท่านเนี้ยผมว่าให้ไปตรวจซ่อมเองก็ได้นะครับจริงๆมันไม่ได้ยากนะครับเนี่ยเราจะต้องทำลายวงจรตรงนี้ใหม่ก็คืออย่างตัวเนี้ยมันไหม้เนี่ยเราจะต้องตัดออกเลยเนี่ยตัดตั้งแต่นี่เลยครับเนี่ยตัดออกนะครับแล้วก็ไวริ่งสายใหม่เลยแล้วก็ถมกาวเป็นส่วนๆไปแล้วก็ไล่วงจรหมุดทุกหมุดเลยเข้าไปไหนนะครับหมุดทุกหมุดไปไหนเนี่ยที่ยากที่สุดก็คือเจ้าเส้นเล็กๆเนี่ยจะยากนะอันนี้คือภาพบนแต่ภาพล่างเนี่ยรู้สึกจะโคม่ากว่านะครับภาพบนเขายังยอมนะดูภาพบนนะคนที่ส่งมาปรึกษาภาพบนเนี่ยเขายังมีการขูดออกให้เห็นว่าของเขาประมาณนี้นะค่าซ่อมเท่าไหร่เขายังโทรมาถามเขายังไลน์มาถามใช่ไหมแต่เราก็คิดราคาเต็มเพดานนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าภาพบนเนี่ยเขาไปซื้อมือสองมาแล้วเขาก็เลยเก็บตัวนี้ไว้ซ่อมศึกษาของเขาเองนะครับก็ถือว่าเป็นความมุมานะของเขานะครับเพราะว่าอย่างส่งมาซ่อมเนี่ยมันก็จะถูกกว่าซื้อใหม่อยู่นิดหน่อยนะครับสูงกว่าซื้อใหม่ซื้อมือสองใหม่อยู่นิดหน่อยนะครับเพราะว่าเราแทงว่ามันเต็มเพดานไงนะครับพี่เขาก็ขูดแล้วก็ดูสะอาดสะอ้านใช่ไหมแต่ภาพล่างเนี่ยไม่ยอมนะครับไม่ยอมนะครับก็คืองานนี้งานที่ส่งมาเนี่ยไม่ยอมเนี่ยเขาก็ยังพยายามไวริ่งสายอยู่นะครับไวริ่งสายแล้วมีการถมกาวอีกเนี่ยผมจะต้องมาขูดออกเลยทุกอย่างนะครับการไวริ่งสายแบบเนี้ยนะครับจริงๆไม่ต้องนอนไปตรงนู้นหรอกนะโค้งมาก็ได้หรือใช้สายที่ปีหุ้มฉนวนหน่อยก็จะดีนะครับแบบนี้ผิดกติกานะครับแบบนี้ผิดกติกานะผิดกติกาคือยังไม่เคลียร์งานเลยเราก็มาถมแบบนี้ไม่ได้นะครับโอเคเดี๋ยวปิดไปนะสำหรับ2 งานนี้นะครับ
คนละคนนะครับคนละเจ้านะคนละเจ้ามาส่วนของงานนี้นะครับว่าดูแล้วเนี่ยส่วนของเจ้าเนี้ยเรามาดูนะครับงานของเขานี่มันจะไปในทางไหนนะครับแต่ว่าประเด็นนี้เราจะทดสอบว่าถ้าไม่จำกัดกระแสนะแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวดูอาการเสียไปก่อนอันนี้คือผลร้ายที่สุดนะครับผลร้ายที่สุดของการไม่ศึกษาก่อนทำการตรวจซ่อมหรือไม่ฝึกฝีมือนะครับแล้วก็มาลองกับงานจริงเลยมันก็จะเป็นกับแบบนี้นะชุดนี้คือไฟ5โวลต์นะไฟ5โวลต์ที่ออกจาก IC Regulate ตัวนี้นะไฟ5โวลต์จะยิงตรงเข้า CPU ตรงนี้ก็เป็นไฟ5โวลต์นะครับจะเลี้ยงพวก CMOS แล้วก็ภาค Amplifier ขับเข็มต่างๆนะพวกนี้ขับเข็มน่าจะมาจากตัวนี้ชุดนี้น่าจะเลี้ยงพวก CMOS แล้วก็เขาจะมีหลายส่วนนะ CPU เขาไม่ได้มีสมองเดียวเขามีหลายคออย่างมากก็มีคอ1คอ2คอละนะครับทำงานสอดประสานกันนะครับจุดตรงนี้เป็นจุดที่อันตรายที่สุดนะครับถ้าไฟ12โวลต์เนี่ยสามารถช็อตถึงไฟ5โวลต์ได้เนี่ย CPU จะเสียแน่นอนนะครับเดี๋ยววัด CPU นิดหนึ่งนะครับวัด CPU นิดหนึ่งวัดให้ดูนะครับเช็คคร่าวๆนะครับวัดตรงไหนอะไรยังไงนะครับแล้วก็มิเตอร์นะครับมิเตอร์ตัวนี้ UT 136C Plus นะครับก็เป็นราคาที่ไม่แพงแล้วก็ตอบโจทย์การใช้งานนะครับถ้าใช้งานเป็นนะครับมิเตอร์ลงศูนย์เป๊ะนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับสายด้วยถ้าสายใช้มานานมิเตอร์จะไม่ลงศูนย์แต่เราก็จำเอาได้นี่ 0.8 นั่นคือ0โอห์มแล้วก็จำเอาไว้แล้วก็หักลบในใจได้นะครับสายเนี่ยพวกนี้เราสามารถ DIY นะครับไปผ่านะครับผ่าเอาตรงนี้นะครับถ้าสายเขาขาดในก็ผ่าเอาแต่เต้าทำเป็นแจ็คไวริงนะครับผมก็ทำใช้อยู่นะครับแต่วัดไปวัดมาก็ขาดเหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาใช้งานหนักก็ขาดได้นะครับดูนะอันนี้ย่านโอห์มนะครับเราวัดก่อนเลยนะครับจุดตรงนี้คือไฟแบตเตอรี่12โวลต์นะครับเดี๋ยววัดเช็คนิดนึงนะครับวัดเช็คนะไฟ12โวลต์เนี่ยดูเหมือนก็จะไม่ช็อตนะแบบนี้ก็ไม่ช็อตนะความต้านทานสูงนะครับไฟ5โวลต์เราวัดตรงนี้ก็ได้ดูเหมือนก็ไม่ช็อตอยู่ถูกไหมคราวนี้นะครับไม่ช็อตนะคราวนี้เราก็วัดไฟ12โวลต์เนี่ยมันรั่วมาหา5โวลต์ไหมวัดนิดนึงนะครับก็วัดแบบนี้นะครับวัดขนาดนะวัด12มา5ดูเหมือนก็ไม่ช็อตนะไม่ช็อตนะทำไมกล้องมัวกล้องมัวนะครับโทษทีโอเคนะครับวัดอีกนะครับจุดไฟ5โวลต์นะครับช็อตลงกราวไหมแล้วก็วัด5โวลต์ช็อตลงกราวไหมไม่ช็อตนะครับมีจุดตรงไหนช็อตลงกราวบ้างนะครับไม่ช็อตอาการที่ช็อตแบบนี้เขาเรียกว่าช็อตลงกราวนะช็อตลงกราวจะเกิดอนุภาคการทำลายล้างสูงนะครับถ้าช็อตลงโหลดเนี่ยถ้าโหลดไม่ได้ใช้งานกระแสมากนะครับมันจะเกิดภาวะที่ต้านกระแสไฟจะต้านได้ไหวได้นานนะครับก็ขึ้นอยู่กับความทนของโหลดถ้าต้านแรงดัน12โวลต์ได้นานมันก็ยังไม่เสียแต่ว่าต้านไม่ไหวเขาก็ไหม้นะครับเสียในที่สุดได้อาการไหม้แบบนี้คือช็อตลงกราว 100% นะครับจุดตรงนี้ไม่ได้ช็อตลงกราวนะครับตรงนี้ก็ไม่ได้ช็อตนะครับความต้านทานก็สูงอยู่เราวัดดูแบบนี้เห็นนี่ก็พอมีสิทธิ์ลุ้นนะงานนี้นะพอมีสิทธิ์นะครับมีสิทธิ์ลุ้นนะครับมีสิทธิ์ลุ้นเรายังไม่ต้องสางหรอกเราวัดแบบเน่าๆแบบนี้เลยนะครับสวัสดีครับพี่ณดอนเมนคนแรกเลยนะท่านแรกเลยสวัสดีครับมาเรียนรู้กันพี่ซ่อมอะไรก็ได้หมดนั่นแหละนะไม่ต้องรอแค่ซ่อมทีวีมีงานอะไรก็ซ่อมไปพี่
ผมวัดความจุของตัวเกียร์ประจุ output 5 โวลต์นะครับมีนะinput ล่ะ input input นี่input นี่รู้สึกว่าวงจรไม่ connect เจอแล้วอาการเสียนะครับหลังจากที่ซ่อมไปลูกค้าบอกว่าเข็มสั่นนะเข็มสั่นเข็มขึ้นไม่นิ่งเกือบทุกเข็มนะครับเหมือนเราจะเจอแล้วเนี่ยงานนี้ก็มีสิทธิ์แล้วนะมีสิทธิ์ลุ้นแล้วนะครับนี่คืออาการตัวเก็บประจุแห้งนะแต่อาการเนี่ยเขาเปลี่ยนใหม่มันไม่แห้งหรอกนะครับอาการที่วัดแบบกระพริบแบบเนี้ยคือวางไม่สนิทนะวางไม่สนิทวางไม่ดีช่างเปียกของสามอภิวัตรสุกุมมา FC ปทุมธานีรายงานตัวครับสวัสดีครับช่างเปียกของสามมาเก็บงานกันวันนี้เดี๋ยวเรามาทดสอบนะสำหรับงานซ่อมอุปกรณ์เหล่านี้นะพี่ๆช่างยนต์ก็เรียนรู้ได้เลยนะครับเรียนรู้ได้แล้วก็เอาไปต่อยอดอุปกรณ์ power supply มีหรือยังนะไม่มีอยู่ที่ตะกร้าเลยนะแล้วก็ลิงก์ข้างล่างผมก็ปักหมุดไว้ให้นะครับแล้วก็ที่ตะกร้านะลองคลิกเข้าไปดูนะครับเดี๋ยวนี้ราคาไม่แพงนะครับขายของ ไม่ใช่สินค้าผมหรอกเนาะก็เป็นสินค้าที่ผมใช้แล้วก็ผมเห็นว่ามันดีผมก็เอามาปักหมุดนะครับแล้วก็เป็นสินค้าที่เราคิดว่าดีแล้วก็ปักหมุดให้ผมก็ได้ค่า affiliate นิดๆหน่อยๆนะครับอันนี้ก็คืออาการคาปาวางไม่สนิทหรือแห้งเนี่ยได้แล้ว1ตัวนะครับตัวนี้ล่ะจับตัวนี้ไม่ต้องมาจับที่คาปานะจับตัวนี้จับที่ตัวนี้จับไดโอดนะอันนี้ได้นะครับตัวนี้ล่ะอันนี้ไม่ได้เห็นไหมเหมือนจะเจอหมูแล้วนะครับอันนี้แน่นอยู่นะครับแน่นอยู่แน่นอยู่ได้นะครับ100 ไมโครตัวนี้ล่ะจับตัวนี้นะครับจับตัวนี้ไม่ต้องไปจับที่คาปาหรอกนะครับจับที่คาปามันเขาเรียกว่าจะสะดุดขาตัวเองล้มนะครับจะจับที่คาปาบางทีวางไม่แน่นเนี่ยไปจับดูก็เหมือนกดลงใช่ไหมมันก็เหมือนวัดได้นะเราอย่าไปจับที่คาปาจับที่ตำแหน่งเช็คพอยต์อื่นนะครับเอาละสิ2 ตัวแล้ว 2 ตัวแล้วนะช่างเปียกบรรลัยยนต์ครับโอ้ยไม่ล็อกถ่อมตัวอีกแล้วถ่อมตัวอันนี้เหมือนวางไม่สนิทนะครับในตอนแรกนะครับแต่ว่าสักพักก็มาเหมือนจะวางไม่สนิทนะสักพักก็มาอันนี้ได้นะครับแต่มีคาปาเมนเนี่ยไม่ได้คาปาเมนไม่ได้ส่งผลให้ไฟไม่นิ่งใช่ไหมครับใช่เพราะว่าไฟมันผ่านไดโอดมาเนี่ยถ้าโหลดดึงไปใช้เลยเนี่ยบางทีกระแสไดโอดเนี่ยมันจ่ายไม่ทันนะครับกระแสไดโอดมันจ่ายไม่ทันความเร็วมันไม่ได้แต่ถามว่าถ้าเกิดว่าเราทดสอบอยู่กับ power supply เทพหรือ power supply ในงานซ่อมเนี่ยบางทีทดสอบมาเนี่ยถ้าคาปาตัวนี้เขาแห้งหรือเขาวางไม่สนิทเนี่ยบางทียังทำงานได้นะแต่พอไปต่อกับรถยนต์เนี่ยมันไม่ใช่ไงรถยนต์มันเป็นแบตเตอรี่ไงสายไฟมันก็ยาวกว่าประจุมันจะเดินทางมานะครับแล้วมันก็โดนแย่งกระแสไปจากที่อื่นด้วยหลอดไฟอะไรเนี่ยกระแสมาที่เรือนใหม่มันก็ได้น้อยใช่ไหมตัวนี้คือถังหลักนะถังหลักวางไม่สนิทเลยนะครับเนี่ยชัดเจนอันนี้แหละได้ละแสดงว่าอาการนี้พอไปต่อได้เราใช้เวลาทุ่มเทฝึกฝนในการเคลียร์วงจรตรงนี้หน่อยนึงนะครับทำให้สวยๆทำให้มันใช้งานได้นั่นแหละนะครับจากนั้นงานก็จบเลยนะครับแล้วจะมีจุดหนึ่งที่ต้องวัดนะครับจุดไหนFC น่าจะรู้ดีนะครับที่เทอร์มินอลเข็มนี่แหละนะครับเขาเรียกว่าการไดร์เหล่านี้เขาจะไดร์คล้ายๆกับพวกอินเวอร์เตอร์เลยแต่เป็นอินเวอร์เตอร์ขนาดเล็กนะครับก็เหมือนคอยรีเลย์นะฮะอินเวอร์เตอร์ก็จะเป็นคอยใหญ่เบิ่มๆอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้ก็เป็นอินเวอร์เตอร์ขนาดเล็กนะครับเหนี่ยวนำปุ๊บเกิดสนามพลังเข็มก็ตีไปเท่านู้นเท่านี้นะครับประมาณนั้นจะรู้ว่า CPU ตัวนี้ตายหรือยังเนี่ยเทอร์มินอลเข็มบอกได้ตำแหน่ง TP25 เช็คนะครับเดี๋ยวเช็คหน่อยนะครับ
เวลากดบอร์ดนะเอามือรองนิดนึงนะเนี่ยเอามือรองนะหรือวางข้างล่างก็ได้นะเอามือรองนะครับอย่าไปกดลงแล้วบอร์ดงอนะมันลายวงจรมันแคลกได้อ๋อโทษทีเอาย่านไดโอดก่อนนะย่านไดโอดนะย่านไดโอดวัดเทียบกราวนะเทอร์มินอลเข็ม 1.2 โวลต์มีสิทธิ์แล้วนะมีสิทธิ์แล้วยังต้องวัดทุกเข็มอันนี้มิเตอร์ดิจิตอลนะมิเตอร์ดิจิตอลเอาละขึ้นค่าสูงอยู่นะค่าสูงมีลุ้นแล้วนะมีลุ้นแล้วถ้าไปทำดีๆนี่ได้ตังค์แล้วเนี่ยถ้าไปทำดีๆนี่ได้ตังค์แล้วนะครับได้ค่าเทอมลูกแล้วนะครับแบบนี้ได้ค่าน้ำค่าไฟแล้วไม่ต้องรอเงินหมื่นนะครับเงินหมื่นเฟส25ยังไม่ออกนะครับแบบนี้ฝึกฝีมือไปนะครับไม่ต้องรอเงินหมื่นเลยตัวนี้นะครับเงินหมื่นน่าจะได้อีกประมาณสักปีไหนนะครับเฟส25จะมาไหมนะครับอย่าพูดถึงเฟส3เลยนะครับของเราน่าจะไปเฟส25ซะละมั้งนะมีลุ้นนะเติมนะครับเติมด้วยมิเตอร์เข็มหน่อยนึงมิเตอร์เข็มจะต้องไม่ขึ้นหรือขึ้นก็ขึ้นน้อยนะครับเติมโดยมิเตอร์เข็มย่าน R คูณ1นะครับย่าน R คูณ1นะadjust นะครับถ้าทำดีๆได้ตังค์เลยตัวนี้นะครับก่อนที่รู้ว่าจะไปต่อหรือไม่ไปต่อก็นี่แหละนะครับเราวัดแค่เข็มเนี่ยเราจะรู้เลยนะครับมิเตอร์เช็คนะครับไฟบวกนะมิเตอร์เข็มนะครับมิเตอร์เข็มนะวัดที่ Vout ก่อนนะ Vout ไม่ขึ้นนะมีสิทธิ์นะนี่มีสิทธิ์นะ Vin ล่ะ Vin ก็มีสิทธิ์อยู่ทุกตัวไม่ลงกราวนะครับคาปาทุกตัวไม่ลงกราวแบบนี้ก็มีสิทธิ์แล้วนะครับมีสิทธิ์อยู่มีสิทธิ์นะครับมีสิทธิ์เทอร์มินอลเข็มนะครับสำคัญนะครับจับเลยนะครับตรงนี้แหละนะกดนิดนึงนะบางทีเขาชิวมาเข็มไม่ขึ้นนะครับแบบนี้ก็มีสิทธิ์แล้วนะครับกราวเช็คสิอันนี้กราวเช็คนะกราวถึงกราวนะครับมีสิทธิ์แล้วนะครับเนี่ยได้ตังค์แล้วเนี่ยถ้าทำดีๆก็ได้ตังค์แล้วแบบนี้มีสิทธิ์นะงานนี้ก็เดี๋ยวสำหรับการเช็คตัวนี้ว่าจะไปต่อหรือไม่ไปต่อก็เรารู้แล้วว่าไปต่อนะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาทดสอบการจำกัดกระแสก่อนนะครับมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับมันช่วยอะไรได้นะครับแบบนี้มีสิทธิ์นะมีสิทธิ์นะครับแบบนี้พอไปต่อได้อันนี้ไม่ยากแล้วเราเคลียร์ทำความสะอาดทุกอย่างเลยนะครับเคลียร์จุดนี้ให้สวยๆเคลียร์จุดข้างหลังให้สวยๆเทพๆเลยนะครับจากนั้นเปิดติดมาโชะเลย ถ้าไฟล์เฟิร์มแวร์ไม่เสียนะไฟล์เฟิร์มแวร์เสียไม่เป็นไรเราแฟลชได้นะครับเลขกิโลเปลี่ยนแน่แต่ไม่เป็นไรนะครับเราทำตามสเต็ปไปก่อนเนี่ยอันนี้คือพอมีลุ้นนะคราวนี้อันนี้ตัวเสียเก็บไปนะคราวนี้เรามาตัวดีนะครับตัวดีเนี่ยเราจะทดสอบว่ามันลัดวงจรนะครับจุดตรงนี้คือมันเสียถูกไหมเนี่ยมันเสียนะแต่ผมจะไม่ทดลองลัดวงจรไฟ12โวลต์เข้า5โวลต์นะอันนี้อันตรายไม่ได้นะครับไม่ได้ผมจะลัดวงจร12โวลต์เนี่ยลงกราวนะฮะจำลองเหมือนกับเมื่อกี้เลยนะคนเมื่อกี้นะครับคนเมื่อกี้ผมว่าช็อตตรงนี้นะครับช็อตตรงนี้นะท่านเมื่อกี้ผมคิดว่าเขาน่าจะวางคาปาตำแหน่งเนี้ยเนี่ยซึ่งมันเป็นไฟบวกนะมันอยู่ตรงหมุดตรงนั้นเห็นไหมแล้วแผ่นหนาๆนี่คือแผ่นกาว 100% นะ PCB แบบนี้มันเป็น PCB ที่เขาเอาไว้เน้นกระจายความร้อนหรือเอาไว้ระบายความร้อนเขาจึงสร้างแผ่นกาวให้ไปทั่ววงจรแล้วก็เวลาเขาทำมาเขาทำด้วยความแม่นยำไงบวกก็ไม่ช็อตลบอยู่แล้วในระดับที่เป็นแบบ1มิลอย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้1มิลหรือ 0.7 มิลเนี่ยมันห่างกันไฟบวกห่างกับไฟลบอยู่แค่ 0.7 มิลนะครับมันก็ไม่เกิดการลัดวงจรนะครับเพราะว่ามันเป็นวงจรที่มันไม่ลัดไงนะครับเขาทำได้เขามีสิทธิ์ทำแล้วก็ไม่ผิดด้วยแต่ว่าการที่เรามาตรวจซ่อมเนี่ยแล้วเราไม่เรียนรู้ว่าแผ่นอันเนี้ยมันคืออะไรใช่ไหม
แล้วเราไปทำการบัดกีนะครับแล้วตะกั่วเยอะไปเป็นก้อนเท่าเม็ดหัวไม่ขีดอย่างเงี้ยแล้วก็มันก็มาอยู่นะครับมาอยู่บนนะครับมาอยู่บนแผ่นกาวต่อให้แผ่นกาวเขาจะชิลมาก็ตามนะอนุภาคของ12โวลต์เนี่ยขอให้มันอยู่บนแผ่นกาวเถอะนะครับผ่านไปสักพักหนึ่งต่อให้เขาชิลมานะผ่านไปสักพักหนึ่งไฟจะซึมลงแผ่นกาวได้หรือมันสามารถทำลายสารเคลือบได้นะพอทำลายสารเคลือบมันก็จะช็อตกันนะครับช็อตตุ๊บเลยนะพอช็อตตุ๊บถ้าเกิดว่าแรงจ่ายถูกจำกัดกระแสไว้หมายถึงว่าตอนตรวจซ่อมนะจำกัดกระแสไว้เนี่ยมันจะกระแสไฟฟ้าจะไม่จ่ายเกินนะครับมันจะจ่ายเท่าที่เราจำกัดมาปกติเนี่ยผมซ่อมเรือนไมค์เกือบทุกตัวเลยผมจะใช้อยู่ผมจะจำกัดกระแสอยู่500มิลลิแอมป์นะเพราะว่าผมคำนวณแล้วทั้งหมดเนี่ยมันจะกินประมาณไม่เกิน1แอมป์หลักผมก็ใช้ประมาณ500มิลลิแอมป์นะทุกตัวเลยผมก็จะจำกัดกระแสไว้อยู่ที่500ต่อให้มันผิดพลาดเนี่ยมันจะกินกระแสไม่เกิน500แล้วแรงดันก็จะตกไปก็จะไม่เกิดความเสียหายหรือไม่เกิดภาวะสปาร์กนะครับอันนี้นะครับเนี่ยก็คือจุดสังเกตเลยเนี่ยเขาอยู่ใกล้กันเนี่ยแผ่นกาวคลิปที่แล้วผมจะมีการตัดด้วยนะตัดแผ่นกาวออกด้วยบางจุดผมจะตัดออกให้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ลอกมาผมจะไม่ตัดแต่หมายถึงบางท่านเนี่ยถ้าทำลอกมาเนี่ยผมจะตัดนะครับเพราะว่าการลอกมาบางทีถ้าเราไปเสริมตะกั่วเสริมอะไรเข้าไปนะครับตะกั่วเขาอาจจะซึมไปโดยที่เราไม่เห็นนะครับเราก็เลือกใช้วิธีการตัดแผ่นกาวออกนิดนึงทำเป็นเวิร์กนะตัดเวิร์กมันออกนะครับตัดเวิร์กมันออกแผ่นกาวแบบนี้เขาไว้ระบายความร้อนนะตัวนี้เพราะว่ากระแสไฟมันลงกาวไงเราเรียกว่าแรงดันสุดท้ายมันจะลงกาวสุดท้ายมันก็จะลงกาวในทุกวงจรนั่นแหละมันจะลงกาวครบวงจรที่กาวเขาไว้ระบายความร้อนนะครับเขาก็ทำมาแบบนี้แต่ว่าเรามาตรวจซ่อมเนี่ยเราจะต้องเรียนรู้ว่าไอแผ่นนี้มันคือแผ่นกาวนะมันคือไฟลบมาจ่อแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าไฟลบมาจ่ออยู่ประตูหน้าบ้านแล้วเนี่ยเห็นไหมไฟลบเนี่ยจ่ออยู่ข้างๆแล้วเนี่ยเดินระบบเข้ามาไฟลบจ่ออยู่อีกขั้วนี้แล้วแต่ขั้วนี้มันห่างอยู่แค่ 0.7 มิลเองเห็นไหมถ้าเราเติมตะกั่วหนาไปเท่าเม็ดหัวไม่ขีดเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยสิครับเดี๋ยววันนี้เรามาทดลองจำกัดกระแสผมจะทดลองการช็อตจากตรงนี้แหละลงกาวเลยแต่ผมจะไวริ่งสายจากตรงเนี้ยนะครับมาลงกาวที่ขั้วลบเลยนะครับไวริ่งสายให้มันช็อตกันแล้วทุกท่านดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเดี๋ยวผมขอตัวไวริ่งแป๊บนึงนะครับอันนี้เรือนไมค์ของผมเองนะผมทดลองช็อตได้นะครับไม่เสียหรอกเสียผมก็ซ่อมได้เสียกี่ทีผมก็ซ่อมได้มันเป็นของผมเองอันนี้แค่จะทำจำลองให้ดูเฉยๆนะครับช่างเปียกบรรลัยยนต์ไม่บรรลัยช่างเปียกเป็นช่างซ่อมรถยนต์ขั้นเทพ เราจะต้องให้กำลังใจตัวเองเดี๋ยวผมจะไวริ่งสายแล้วนะผมเลือกสายมาสักสายหนึ่งนะครับผมเอาสายเล็กๆนะครับสายเล็กๆนะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับผมจะใช้สายนี้นะสาย floppy สายฮาร์ดดิสก์นะครับจำลองการลัดวงจรนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นตอนที่เราไม่จำกัดกระแสไฟแล้วกระแสไฟมันจะวิ่งขนาดไหน
มานะครับผมให้ดูนะ ผมต่อไฟเข้ามาแล้วก็จะมีวิธีการจำกัดกระแสแบบบ้านๆด้วยนะครับก็ใช้ตัวต้านทานเดี๋ยวก็จะมีการคำนวณนะครับใช้กระแสแบบตัวต้านทานก็ได้นะครับก็เซฟตี้ปลอดภัยเหมือนกันแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเรามาคำนวณกันมาดูกันคร่าวๆก่อนนะครับมาดูแบบที่แบบโปรนะครับสมมติว่าตัวนี้ผมไวริ่งสายระหว่างขั้วบวกลงขั้วลบเลยนะหมายถึงผมช็อตตรงนี้ลงกราวนะก็เปรียบเสมือนกับว่าเราบัดกีแล้วตะกั่วมันเลยเส้นน่ะตะกั่วอยู่กับขั้วบวกกับอยู่กับขั้วลบเนี่ยนะครับก็คล้ายๆกันจำลองเลยแต่ว่าตัวเนี้ยต่อให้มันช็อตเนี่ยบอร์ดผมจะไม่ไหม้เพราะว่าไฟมันจะวิ่งผ่านลวดแทนตรงนี้มันไม่ได้ช็อตกันระหว่างตรงนี้มันเป็นการช็อตลงลวดเนี่ยลวดจะไหม้แทนผมทำตรงนี้นะคดีนะถ้าเกิดว่าผมไม่ได้จำกัดกระแสไฟเนี่ยกระแสไฟเนี่ยจะผ่านสูงมากนะสูงจนแบบ10 แอมป์10 แอมป์20 แอมป์มันมาได้หมดเลยนะครับนะต่อให้ตัวเก็บประจุเราจะต่อหรือไม่ต่อก็ตามนะถ้าเป็นการช็อตแบบนี้กระแสไฟพร้อมมานะพร้อมมานะครับแต่ว่าตอนนี้ผมจำกัดกระแสไว้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมจ่ายกระแสเข้ามาอยู่ที่12 โวลต์ 500 มิลลิแอมป์นะที่ผมสวัสดีครับเข้าห้องเรียนช่างมะผ่าซ่อมโอเคนะขอบคุณมากครับขอบคุณมากมาเรียนรู้กันผมจำกัดกระแสไฟ power supply อยู่ที่12 โวลต์ 500 มิลลิแอมป์หมายความว่าถ้าผมปล่อยไฟเข้ามาเนี่ยถ้ามันเกิดความผิดพลาดระหว่างงานซ่อมเนี่ยความเสียหายทั้งหมดเนี้ยมันจะกินกระแสไฟฟ้าไม่เกิน500 มิลลิแอมป์จากนั้นแรงดันจะตกนะเราจะเห็นได้เราจะเห็นความผิดปกติแต่ถ้าวงจรเขาทำงานได้เนี่ยเขาจะกินกระแสไฟฟ้านะครับอย่างวีโก้กิน130 มิลลิแอมป์นะครับกินเท่านั้นวีโก้เขาจะกินประมาณ130 มิลลิแอมป์ถ้ามันกินสูงถึง1 แอมป์เนี่ยเราเห็นความผิดพลาดแล้วเราจะต้องมาพินิจพิเคราะห์วงจรนะครับเครื่องจำกัดกระแสเนี่ยเราเรียกว่าตาเทพนะครับตาเทพที่จะอย่างว่าวงจรมันทำงานปกติหรือไม่ปกตินะเป็นตาเทพเราเรียกว่าตาทิพย์นะครับผมเคยพูดไว้อยู่ใน DIY ตัวนี้ผมเคยพูดไว้ที่ว่า DIY ตัวเนี้ยในยุคแรกๆเลยนะตั้งแต่เปิดช่องมาเราเรียกว่าตาเทพหรือตาทิพย์นะครับดีกว่านั่งจับยาม3 ตานะครับสมมติว่าถ้าเราซ่อมแบบที่ไม่มีเครื่องจำกัดกระแสเลยแบบไปใช้แบตเตอรี่ตรงๆหรือ power supply คอม12 โวลต์เลยเนี่ยแล้วเราไม่ได้ดูกระแสเลยแล้วไม่ได้จำกัดกระแสนะครับมันจะสร้างความเสียหายนะครับแต่ถามว่าถ้าใช้ตัวนั้นทานได้ไม่ได้ก็คำนวณย้อนกลับไปเดี๋ยวพาคำนวณในคลิปนี้เดี๋ยวพาทดลองด้วยมาดูกันนะผมจะเปิดนะเนี่ยตอนนี้ผมปิดอยู่นะครับเดี๋ยวให้ดูนะผมปิดอยู่นะครับผมยังไม่ได้เปิดเดี๋ยวเป็นเคลื่อนกล้องนะครับตอนนี้ผมปิดอยู่นะปิดอยู่นะครับปิดอยู่นะผมยังไม่เปิดนะครับผมก็ยังไม่ได้เปิด power supply มาด้วยผมรัดวงจรนะสมมุติว่าเราทำพลาดเรารัดวงจรตรงนี้นะรัดวงจร12 โวลต์ตรงนี้นะครับมันอยู่ใกล้กันมันมีโอกาสพลาดสูงเราเรียนรู้ไว้นะข้อผิดพลาดแล้วก็อย่าให้มันเกิดขึ้นผมเปิด power supply ครับผมจำกัดกระแส500 มิลลิแอมป์นะ3 2 1เห็นอะไรไหมกินกระแสเต็มที่500 มิลลิแอมป์แล้วก็เกิดอะไรขึ้นแรงดันตกใช่ไหมครับนี่คือกฎนะผมปิดนะครับนี่คือประโยชน์ที่1นะฮะอันนี้คือกฎกระแสไฟฟ้าเนี่ยเมื่อถูกจำกัดไว้แรงดันจะตกถ้าแรงจ่ายซัพพอร์ตกระแสไม่ทันแรงดันจะตกเป็นธรรมชาติท่องไว้เลยนะครับถ้ากระแสไฟฟ้าไม่พอแรงจ่ายซัพพอร์ตกระแสไม่ทันแรงดันก็ตกการตกเนี่ยบางโอกาสเป็นเซฟตี้แต่บางโอกาสก็เป็นโทษแต่สำหรับงานซ่อมเนี่ยการจำกัดกระแสเป็นเซฟตี้นะเป็น
เป็นคุณอนันต์นะครับเป็นคุณอนันต์ทำให้เราเฮ้ยโอ้กระแสมันทำไมเต็มล่ะเห็นไหมทำไมกระแสมันเต็มมันผิดพลาดตรงไหนหรือมีอะไรที่หลุดลอดสายตาฉันไปเห็นไหมเนี่ยอันนี้คือประโยชน์ที่หนึ่งแล้วถ้าเราขยายกระแสขึ้นล่ะสัก2 แอมป์ล่ะจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ2 แอมป์เนี่ยลวดตัวนี้เขาทนกระแสได้2 แอมป์นะถ้าผมขยายกระแสขึ้น2 แอมป์เนี่ยก็เปรียบเสมือนกับว่าผมจะจำลองว่าเราไปต่อตรงกับเรือนไมค์เลยหรือเราไปต่อตรงกับรถยนต์หรือเราไปต่อตรงกับแบตเตอรี่เลยเราไม่ได้จำกัดกระแสมันจะเกิดว่าไฟมันจะลงกาวตรงนี้เลยลัดวงจรตรงนี้ก็จะร้อนช็อตไหมไงมันก็จะเหมือนกับต้นคลิปที่แผ่น PCB มันร้อนช็อตไหมนะครับคราวนี้ผมขยายกระแสขึ้นนะขยายกระแสทำยังไงนะครับสมมติผมขยายกระแสขึ้นนะครับผมขยายกระแสขึ้นเป็น2 แอมป์นะครับผมก็กดตรงนี้1 ทีนะครับผมขยายขึ้นเป็น2 แอมป์นะครับขยายขึ้นเป็น2 แอมป์เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นล่ะถ้าเราขยายขึ้นเป็น2 แอมป์นี่เราขยายขึ้นเป็น2 แอมป์เนี่ยก็ถือว่าเราจำกัดไว้อยู่นะผมขยายขึ้น2 แอมป์เนี่ยก็เป็นเสมือนผมก็จำกัดไว้อยู่แต่ผมจำกัดสูงขึ้นแต่ว่าผมจำกัดคือผมจะทดลองให้ดูว่ามันมาเยอะคือจะลองว่ามาเยอะนะครับพอมาเยอะเนี่ยถามว่าจะเกิดผลเสียหายกับวงจรพวกนี้ไหมไม่เลยมันคนละส่วนเพราะว่าอะไรครับมันช็อตไฟสูงไงช็อตไฟสูงคือไฟ12 โวลต์เนี่ยมันลงกราวอยู่ตรงนี้จะไม่ได้รับความเสียหายนะไม่ได้รับนะแต่เพียงแค่อุปกรณ์ตรงนั้นมันจะร้อนช็อตไหมละลายนะครับหรือดีไม่ดีเนี่ยมันมีโอกาสที่จะไหม้ไปช็อตวงจรอื่นได้ด้วยนะอันนั้นวงจรไปไหนนะเราไม่รู้เราไล่ไปทีละส่วนแต่ว่าอันเนี้ยเดี๋ยวเราทดสอบให้ดูคราวนี้ดูนะถ้าเกิดว่าผมปล่อยกระแสมาที่2 แอมป์นะ2 แอมป์ก็กิน2 แอมป์เลยนะ2 แอมป์ก็กิน2 แอมป์ผลลัพธ์ที่ได้คืออะไรลวดนะครับลวดมันก็ไหม้ไงครับเนี่ยมันก็จะลงกาวตรงลวดนะครับเนี่ย2 แอมป์เนี่ยลงสุดๆแล้วนะครับตรงนี้ก็จะร้อนละลายแต่ว่าบางทีอาจจะไม่เห็นหรอกนะครับลวดร้อนนะลวดร้อนแต่ว่าลวดตัวเนี้ยเขากระแสมันจะต้อง2 แอมป์กว่าเขาถึงจะร้อนช็อตขาดนะครับลวดเขาต้อง2 แอมป์กว่าเนี่ยตอนนี้คือไฟลงกราวถามว่าเกิดผลเสียอะไรไหมตรงนี้ก็ร้อนไงครับเกิดการร้อนอยู่ผมปิดนะเนี่ยเต็มที่เลยแรงดันก็ตกแต่ว่าเรือนไมค์เขาไม่ทำงานอยู่แล้วเพราะว่าอะไรเลกูเลเตอร์ตัวนี้ไฟจะต้องมากพอนะครับมากพอประมาณ12 โวลต์เนี่ยเขาถึงจะจ่ายไฟออกถ้าเกิดว่ามันลัดวงจรตรงนี้วงจรด้านในก็แค่ไม่ทำงานแต่ว่าไฟมันจะครบกาวตรงนี้ไงนะครับอันนี้คือการจำกัดกระแสไว้เห็นไหมจะไม่เกิดความเสียหายแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่จำกัดกระแสล่ะผมก็ปล่อยไป3 แอมป์อีกนะผมปล่อยไป3 แอมป์4 แอมป์นะครับผมปล่อยไป4 แอมป์นะครับ4 แอมป์นะเปิดดูครับ4 แอมป์4 แอมป์เกิดอะไรขึ้นลวดไฟไหม้แล้วนะเห็นไหมควันขึ้นนะควันขึ้นจากพลาสติกนะครับควันขึ้นจากพลาสติกเห็นปะเห็นควันไหมพลาสติกก็คือไอตัวพลาสติกที่อยู่หุ้มฉนวนเนี่ย4 แอมป์นะครับมันกำลังร้อนแล้วลวดกำลังจะขาดกำลังจะร้อนแล้วนะครับสเต็ปแรกเลยคือ1ละความร้อนมันจะต้องสะสมอยู่ที่ลวดก่อนนะครับเพราะว่ากระแสมันผ่านสูงเปรียบเสมือนกับลายปิ้นไงลายปิ้นที่มันขาดละลายขนาดนั้นน่ะผมว่าไม่ต่ำกว่า30 แอมป์นะที่ว่าทำให้ทองแดงละลายได้30 แอมป์30 แอมป์เนี่ยมันเท่ากับความหนาของประจุแบตเตอรี่ที่มานะเสี้ยวเวลานั้นนะ30 แอมป์พุ่งปุ้งนะครับ มันลักษณะมันเป็นประมาณนั้นนะลักษณะเหมือนอาการว่าเขาปิดเบ้าก่อนด้วยแล้วไปใส่ในรถยนต์ปิดเบ้าก่อนแล้วไปใส่ในรถยนต์แล้วก็เกิดการร้อนช็อตไหม้เต็มที่เลยนะครับแล้วก็
เหมือนกับชักออกไม่ทันด้วยนะครับมันก็ส่งผลร้ายก็คือ1นะครับระยะเวลานะครับถ้าช็อตนานการทำลายล้างก็นานขึ้นนะครับอีกรอบนะ4 แอมป์นะปั๊บโน่นเต็มที่เลยนะครับเต็มที่เลยนะครับดูนะควันขึ้นนะครับควันตัวไหนเป็นควันตัวไหนที่ขึ้นนะครับเป็นควันสายผมนะรู้แล้วเนี่ยเป็นควันสายผมนะครับควันของสายผมด้วยเพราะอะไรควันสายผมถึงเพราะอะไรควันสายผมผมปิดแล้วนะเพราะอะไรควันสายผมถึงขึ้นก่อนควันตัวนี้นั่นก็เพราะว่าสายผมสาย Arduino เนี่ยผมใช้เป็นตัวจ่ายไฟมาแล้วข้างในเนี่ยมันมีเส้นลวดที่น้อยนะมันนำกระแสได้น้อยนั่นแหละนำกระแสได้น้อยแล้วคราวนี้กระแสผ่าน4 แอมป์เนี่ยมันจึงเกิดร้อนนะครับร้อนแล้วมันเตรียมจะขาดแล้วด้วยแล้วจนควันมันขึ้นเลยทุกท่านก็เห็นควันนะครับนี่คือประโยชน์นะครับแต่ว่าเวลาเราซ่อมงานจริงผมจะจ่ายกระแสอยู่แค่นี้ซ่อมงานจริงผมจะจ่ายกระแสอยู่แค่นี้สำหรับเรือนไม้นะ500 มิลลิแอมป์ปั๊บเดี๋ยวดีผมจะจ่ายกระแสอยู่เท่านี้ซ่อมเรือนใหม่นะครับซ่อมเรือนใหม่จ่ายกระแสอยู่เท่านี้พอมีวงจรช็อตเซอร์กิตเนี่ยนะครับมันก็จะเหมือนเซฟตี้เลยไม่จ่ายกระแสมาเพิ่มนะครับเสี้ยวเวลานั้นก็จะหยุดการทำงานไปเองนะครับนี่ก็คือความเสียหายหรือความเซฟตี้ของตัวนี้นะครับว่าเราจ่ายแบบจำกัดกระแสนะครับมันจะช่วยเซฟงานได้คราวนี้สมมติว่าเราเวลาซ่อมงานเราไม่มี power supply แบบนี้ล่ะสำหรับท่านที่อยากประหยัดมีวิธีทำยังไงนะมีนะครับเราจะต้องใช้ตัวต้านทานที่เป็นสัก2 วัตต์นะครับ2 วัตต์นะแบบเซรามิกเราจะใช้กี่โอห์มเราต้องมาคำนวณนะครับใช้กี่โอห์มเราจะต้องมาคำนวณเดี๋ยวเราไปคำนวณกันนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงหยิบกระดาษสมมุติว่าเดี๋ยวผมเปิดระบายควันนิดนึงมันมีควันของไอ้ตัวสายไฟไหม้เมื่อกี้นะครับเปิดระบายแป๊บหนึ่งครับสมมุติว่าเราไม่มี power supply แบบนี้ถ้าเราอยากจำกัดกระแสงานซ่อมแบบมินิมอลสมมุติว่าเราอยู่ไกลปืนเที่ยงเลยแบบทุนก็ไม่มีนะครับอยากจะเริ่มซ่อมเริ่มใจรักแต่ว่าแหมมันกล้าก็กลัวนะเราจะทำยังไงนะครับเราก็ใช้ตัวต้านทานนะครับสมมุติว่าเราใช้แบตเตอรี่ในการตรวจงานใช่ไหมนะครับหรือ power supply ก็ได้นะครับเป็น power supply คอมพิวเตอร์หรือแบตนะครับอันนี้ก็เป็นขั้วบวกนะครับบวกลบนะครับลบก็เป็นกราวนะครับเป็นขั้วลบนะครับก่อนเข้าระบบเนี่ยให้ขั้นด้วยตัวต้านทานนิดหนึ่งนะครับตัวต้านทานแบบเซรามิก2 วัตต์นะครับเป็นสัก2 วัตต์นะ2 วัตต์กี่โอห์มล่ะเดี๋ยวมาคำนวณคราวนี้วงจรเรือนไม้ที่เราจะตรวจซ่อมเนี่ยมันก็คือเรือนไม้ใช่ไหมเรือนไม้ก็คือเรือนไม้ทั้งดุ้นนั่นแหละนะอันนี้ก็คือไฟบวกนะไฟบวกเข้าพินไหนครับพิน8กับพิน16ถูกปะนะครับขั้วลบเป็นพินไหนไม่ใช่ของวีโก้นะของวีโก้สมมติว่าของวีโก้นะวีโก้ก็จะเป็นพิน1กับพิน21นะเป็นไฟบวกใช่ปะพิน2นะครับเป็นขั้วลบนะครับขั้วลบเราก็แตะแบบนี้นี่คือโมเดลนะสิ่งที่เราต้องการนะครับก็คือเราต้องการ500 มิลลิแอมป์นะ500 มิลลิแอมป์
หรือ 0.5 แอมป์นะครับ 0.5 แอมป์แรงจ่ายเป็น 12 โวลต์แต่ว่าแบตเตอรี่บางทีมันก็ 12.5 แต่เราติ้งต่างไป 12 โวลต์ก็พอ 12 โวลต์ 12 โวลต์หารอะไรได้ 0.5 นะครับเนี่ยก็เอา 0.5 มาคูณนะ 12 โวลต์หารอะไร 12 โวลต์ตัวต้านทานเท่าไหร่ได้ 0.5 แอมป์นะครับก็สัก 6 โอห์มไหมนะครับลองเข้าสูตรในใจนะครับสูตรก็คืออะไรสูตรก็คือ I นะเท่ากับ V ส่วน R นะถูกปะR เรายังไม่รู้ใช่ปะเรารู้แต่ I คือ 0.5 นะครับ 0.5 เท่ากับนะครับ V เท่าไหร่ V 12นะครับ V 12หารอะไรนะครับหาร x นะครับแบบนี้เราก็พอจะเดาได้นะครับ12หารอะไรได้ 0.5 หรือ12หารอะไรได้ครึ่งนึงนะครับมันก็ต้องหาร6ถูกปะนะก็ประมาณ6โอห์มนะครับไม่ใช่6โอห์มมันได้2พูดผิด0.5 มันยังไม่ถึง1นะพูดผิดนะไม่ใช่อย่างนี้ต้องเข้าสูตรแล้วนะครับเข้าสูตรแล้วสูตรเป็นยังไงนะครับจะย้ายค่ายังไง 0.5 คูณ12 โวลต์นี่ไปเข้าคอมก็ได้แหละนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราฝึกนะครับฝึกเทพฝึกเทพ 0.5 เท่ากับ12หารอะไรได้ 0.5 12หารอะไรได้ 0.5 นะครับก็เอา12เนี่ยมาคูณแหละนะครับมาคูณนะครับแต่ว่าการจะรู้ว่ามันคูณเนี่ยมันก็จะต้องรู้ว่าเราต้องการหา x นะครับเราต้องการหา x เนี่ยเราก็เอาอะไรล่ะให้12มันหายไปนะครับก็เอามาคูณเศษ1ส่วน12ใช่ปะนะครับตัดกันได้ยังไม่ใช่ตัดกันได้นะครับตัดได้แล้วก็จะเหลือ1ส่วน x นะครับก็หารทั้งสองข้างก็คูณเศษ1ส่วน12นะครับลองแก้แบบนี้แต่จริงๆมันทำวิธีลัดได้1ส่วน12คูณ 0.5 ได้เท่าไหร่นะครับช่างมันนะครับ1ส่วน12คูณ 0.5 เท่ากับ1ส่วน x นะครับคราวนี้เราอยากรู้ค่า x นะครับเราก็กลับด้านอันนี้มันมีค่าส่วน1อยู่กลับด้านขึ้นไปกลับด้านทำให้ x มันหายขึ้นไปข้างบนนะครับก็กลับด้านหมดแต่ว่าอันนี้มันคูณกันได้เนี่ยเราก็ทำอันนี้ก่อนก็ได้นะครับเอาเครื่องคิดเลขมา1ส่วน12 1หาร12นะครับเท่าไหร่นะครับคูณ 0.5 คูณได้ไหมคูณได้ด้วยนะครับได้ 0.04166นะครับประมาณนี้ตัวนี้นะอันนี้มีค่าส่วน1นะครับเท่ากับเศษ1ส่วน x นะครับเศษ1ส่วน x 1ส่วน x นะกลับด้านไปนะครับกลับด้านก็กลับด้านทั้งสองข้างนะครับก็ได้ x นะครับเท่ากับเท่าไหร่ x เท่ากับเศษ1ส่วน 0.04166นะครับ1หาร 0.44 อันนี้ได้เท่าไหร่ก็1หารใหม่ 0.04166 นะครับ24โอห์มนะครับได้แล้ว x เท่ากับ24นะครับ x เท่ากับ24นะครับ24โอห์มนะครับจริงๆ 0.5 เนี่ยมันเป็นครึ่งของ1นะเราก็ติ้งต่างเอาก็ได้นะจริงๆวิศวะกะก็ได้อันนี้คือวิศวะคำนวณไปในทางยากนิดนึงนะครับจริงๆมันจะต้องมาทำอะไรเยอะแยะขนาดนี้บ้าบอคอแตก ไม่ใช่อันนี้คือเป็นพื้นฐานนะครับได้24โอห์มนะครับหา R 24โอห์มมาใส่นะครับสำหรับการซ่อมเรือนไมวิโก้ R 24โอห์ม2 วัตต์นะครับหามาเดี๋ยวผมหามานะ24โอห์มไม่รู้ว่ามีเปล่าเนี่ยถ้าเกิดไม่มีก็ใช้12ได้เดี๋ยวหา24โอห์มมานะหา R 24
24ผมไม่มีนะครับผมมีเฉพาะ68โอห์มนะครับ24ไม่มีนะเอา68โอห์ม2ตัวมาหารกันก็ได้นะครับมาอนุกรมแต่ว่าสมมติว่าเอา12โวลต์หาร60กว่าโอห์มเนี่ยอันนี้รู้สึกมันกี่โอห์ม67โอห์มนะ12โวลต์หาร67โอห์มได้เท่าไหร่12โวลต์หาร67โอห์มได้170มิลลิแอมป์นะครับใช้ตัวนี้ได้เพราะว่าการซ่อมวีโก้เนี่ยกินกระแสไฟฟ้าสูงสุดอยู่ประมาณ130เท่านั้นนะครับใช้ตัวนี้ได้อยู่นะเดี๋ยวเรามาลองกันนะครับแต่ว่าเราสำรวจว่ามันช็อตอยู่นะคราวนี้ถ้าเกิดว่าเราใช้แบบ power supply ข้างนอกได้นะครับแต่ใช้ตัวนี้ได้67โอห์มนะครับต้องใช้แบบนี้แล้วก็มันก็สายมันก็จะยุ่งเหยิงหน่อยนึงแหละนะครับเดี๋ยวผมมีตัวคีบนะมีตัวคีบสมมุติว่าวงจรมันช็อตอยู่แล้วเราเพิ่มความปลอดภัยในการซ่อมโดยการใช้ R มาบางท่านเนี่ยก็ยังไม่มีอุปกรณ์เยอะนะครับก็อาจเป็นอะไรเขาเรียกว่าเป็นอะไรที่ต้องค่อยๆเก็บนะครับหนึ่งเลยนะลดต้นทุนบางทีบางงานเราเรียนรู้นะครับแล้วก็ไปหาของมาซ่อมนะครับลดต้นทุนได้ครับลดต้นทุนได้ผมก็ลดต้นทุนโดยการหาของอื่นมาซ่อมนะครับผมก็ได้ตัวอุปกรณ์ไว้ทดสอบหลายตัวแล้วนะนี่นะ67โอห์มนะครับเพราะว่า67โอห์มนะอันนี้สวิตช์เปิดนะครับสวิตช์เปิดนี่กล่าวแรงจ่ายผมก็ใช้ power supply ตัวเดิมนั่นแหละนะครับ power supply ตัวเดิมแต่ว่าผมจะเลื่อนกระแสแรงจ่ายขึ้นเป็น4แอมป์5แอมป์แต่ว่าปลายทางเนี่ยเราจำกัดไว้อยู่ที่67โอห์มนะครับเป็นการเซฟตี้งานซ่อมผมก็เลื่อนกระแสขึ้นไป4แอมป์นะครับผมเลื่อนกระแสขึ้นไป4แอมป์นะ4แอมป์นะครับแล้วก็ตรงนี้ผมก็ยังช็อตกันไว้อยู่นะครับจะเกิดอะไรขึ้นนะครับมาดูนะผมให้ดูถ้าเราจำกัดกระแสด้วยตัวต้านทานนะก็หมายความว่าแรงจ่ายเข้ามาเนี่ยจากแบตผ่านตัวต้านทาน60โอห์มเข้าวงจรสวิตช์แล้วก็เข้าเรือนไม้มีความผิดพลาดอยู่มันช็อตกันลายไฟสูงจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเปิด power supply เข้ามานะครับแต่ว่าผมยังไม่เปิดนะตัวนั้นนะยังไม่เปิดนะเปิด power supply เข้ามาเรือนไม้ก็สามารถที่จะดรอปกระแสลงได้นะครับเรือนไม้เนี่ยเขายังไม่ทำงานเพราะว่าตรงนี้มันช็อตอยู่แต่เนื่องจากว่าเราจำกัดกระแสไว้อยู่ที่ตัวต้านทาน67โอห์มการช็อตเนี่ยจะกินกระแสไฟฟ้าลงได้แค่การช็อตเนี่ยจะกินกระแสไฟฟ้าลงได้แค่100กว่ามิลลิแอมป์เท่านั้นเพราะอะไรครับเพราะว่าต้นทางถูกจำกัดกระแสไว้ด้วยตัวต้านทานตรงนี้คือ12โวลต์ผ่านตัวต้านทานมาตรงนี้เกือบจะเป็น0โวลต์นะเกือบจะเป็น0โวลต์เพราะว่ากระแสเนี่ยมันลงกาวหมดนะครับเพราะว่าตรงนี้ก็เป็นตัวต้านทาน1ตัวอันนี้เริ่มร้อนครับเริ่มร้อนนะเดี๋ยวผมลองไว้บนนี้ผมลองไว้บนแว่นนะลองไว้บนแว่นนะครับลองไว้บนแว่นได้นะครับแว่นตรงนี้นะมันร้อนแว่นจะแตกไหมคงไม่แตกหรอกมั้งนะไม่แตกไม่แน่นะแพงตัวนี้เดี๋ยวผมลองเดี๋ยวแป๊บนึงนะแพงตัวนั้นแพงมานะ
เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวผมจะวัดไฟนะตอนเนี้ยทั้งหมดแล้วกินกระแสอยู่เท่านี้เองนะทั้งหมดแล้วนะมาดูกันนะเรามาวัดไฟนะครับมันเกิดอะไรขึ้นนะประโยชน์ของการจำกัดกระแสมันจะเกิดอะไรขึ้นปั๊บวัดไฟครับเทียบกราวนะอันนี้คือกราวนะครับกราวขั้วลบกราวตรงนี้กับนี้ก็เหมือนกันนั่นแหละครับนะนี่คือแรงจ่าย12โวลต์มาเต็มนะครับผ่านตัวต้านทานมา67โอห์มกระแสจำกัดร้อนตอนนี้ไฟเหลือ1โวลต์เห็นไหมข้อดีเห็นไหมการใช้ตัวต้านทานเข้ามาช่วยในการซ่อมเห็นไหมอันนี้เราเรียกว่าการจำกัดกระแสแบบ low cost หรือพื้นฐานแต่ได้ผลนะครับต้นทุน2 บาทต้นทุน3 บาท5 บาทนะครับถ้าใช้งานเป็นนะถ้าใช้งานเป็นนะครับเนี่ยตอนนี้คือเกิดการช็อตอยู่นะครับเกิดการช็อตอยู่นะก็นี่ไงมันช็อตอยู่เพราะว่าเรารัดวงจรตรงนี้ถูกไหมครับรัดวงจรมันช็อตอยู่แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ช็อตมันจะเป็นยังไงนะครับพอมันไม่ช็อตปุ๊บผมก็จะตัดนะครับผมจะตัดสลักสายออกนะครับผมตัดสลักสายออกเนี่ยเกิดอะไรขึ้นตัดการช็อตไงเรือนไม้ก็กลับมาทำงานได้ปกตินะครับแต่เนื่องจากว่าต้นทางเนี่ยเขาถูกจำกัดกระแสไว้นะครับกระแสมาไม่พอนะครับกระแสมาไม่พอเขาก็เลยกระพริบประมาณนั้นเท่านั้นเองนะครับคือกระแสมาน้อยนะครับเนี่ยกระแสมันดรอปไว้นะครับตัวต้านทานดรอปต้องมีตัวเก็บประจุค่อมอยู่ตรงนี้หน่อยนึงนะครับอันนี้ก็คือเนี่ยกระแสดรอปเห็นไหมมันขึ้นสูงเห็นไหมกระแสดรอปเพราะว่าตัวต้านทานมันระหว่างทางมันไม่มีตัวเก็บประจุไงมันก็เลยกระแสดรอปเพราะว่าตรงนี้เขาชิงทำงานก่อนสาเหตุที่เขากระพริบเนี่ยมันเพราะอะไรเดี๋ยวจะอธิบายต่อนะครับความรู้ทั้งนั้นเลยนะครับความรู้ทั้งนั้นเลยนะเดี๋ยวเอาอันนี้มาก่อนความรู้ทั้งนั้นเลยมันมีสาเหตุอีกนะครับผมปิดแล้วนะอันนี้ผมก็เอาไว้แบบนี้นะครับมันเป็นแบบนี้ตัวนี้สรุปเราไม่ได้ใช้24นะตัวนี้เราใช้2วัตต์67โอห์มนะครับเพราะว่า24มันไม่มีนะต่อให้67โอห์มก็ช่างกระแสตรงนี้ก็มา170มันเพียงพอต่อให้เรือนไมค์ตัวนี้เขาทำงานแต่ว่าเรือนไมค์ตัวนี้ข้างในเขามี IC Regulate ทันทีที่กระแสไฟเริ่มมาชาร์จในจุดที่เขาพอจะทำงานได้ IC Regulate เริ่มทำงานพอทำงานปั๊บนะครับเกิดอะไรขึ้นกระแสไฟฟ้าตัวนี้ก็จะลดเลยเพราะว่าตัวต้านทานมันซัพพอร์ตกระแสไม่ทันนะครับตัวต้านทานมันมีฤทธิ์ก็คือซัพพอร์ตกระแสไม่ทันนะครับมันก็เลยเกิดแรงดันตกแรงดันก็เลยจะมาหายแต่ถ้าเราแบบมีตัวเก็บประจุอยู่ตรงนี้นะก็อาจจะช่วยได้นะตัวเก็บประจุ1ตัวเนี่ยก็จะช่วยได้นะครับไม่แน่ใจว่าจะช่วยได้ไหมนะแต่ว่าถ้าเราต่อตรงเนี่ยไม่เอาตัวต้านทานเข้ามาเรือนไมค์เขาก็ทำงานเลยแต่ถ้าเราใช้ตัวต้านทานแบบเนี้ยนะมาเนี่ยมันก็จะดูเหมือนไม่ช็อตนะจะดูเหมือนไม่ช็อตมันจะต้องดูเป็นนะครับต้องดูเป็นถ้าเกิดว่าเราต่อตรงมาเนี่ยถ้าเกิดมันช็อตมันก็หายนะแต่ถ้าเราเอาตัวต้านทานมาเนี่ยตัวนี้เขาก็พยายามจะทำงานแล้วแต่เขาทำไม่ได้แต่จริงๆตามสูตรแล้วเนี่ยเขาจะต้องทำงานนะถ้าเราวัดด้วยมิเตอร์เข็มเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับถ้าเราวัดด้วยมิเตอร์เข็มเนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้นะครับจะเห็นเข็มเป็นแบบนี้จับย่าน DC 10 โวลต์นะ DC 10 โวลต์นะครับเปิดไฟเข้ามาถ้าจับด้วยมิเตอร์เข็มเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับจับตรงไฟเลี้ยงนะตรงไฟเลี้ยงIC Regulate เข็มจะสวิงตีเห็นไหมก็เพราะว่าตัวต้านทานเขาซัพพอร์ตกระแสไม่ทันไงนะแรงดันก็จะตกนะครับแรงดันตกเขาก็ไม่ทำงานนะ IC Regulate เขาก็ไม่ทำงานพอไม่ทำงานเรือนไมค์ก็เขาก็เลยกระพริบนั่นแหละนะครับประมาณนั้น
แต่ว่าเราอาจจะต้องลดตัวต้านทานตัวนี้นะเดี๋ยวผมเอาตัวต้านทานสมมุติว่าอันนี้มันเป็น67นะเดี๋ยวผมจะใช้สักเดี๋ยวผมดูก่อนว่าผมมีเท่าไหร่สมมติว่าผมใช้3ตัวขนานกันล่ะนะครับเพื่อให้ค่าความต้านทานต่ำลงเรือนไม้ตัวนี้เขาพอจะทำงานได้ไหมนะครับแล้วก็ผมก็ลองจับแบบนี้นะครับผมจับแบบนี้เลยนะอันนี้คือแรงจ่ายผมขนานนะ3ตัวเลยนะครับแบบนี้นะครับผมขนาน3ตัวจะช่วยได้ไหมนะครับเพราะว่ามัน67โอห์มมันก็จ่ายกระแสมาน้อยอยู่สมมติว่าผมขนาน3ตัวนะ3 2 1ทำงานได้ถ้า3ตัวเนี่ยกระแสมาทันนะครับเปิดกระแสมาไม่ทันนะครับค่าความทันจะต้องต่ำนะครับอันนี้ก็เรียนรู้ไว้ก็นำไปปรับใช้ได้ครับนำไปปรับใช้ได้ทำงานแล้วไฟ ABS ติดถ้าไฟ ABS ติดเนี่ยแสดงว่า CPU ทำงานได้นะถ้าไฟ ABS ติดแสดงว่า CPU ทำงานได้ตอนนี้เราไม่ได้ช็อตเซอร์กิตแล้วนะเนี่ยเราลอยออกแล้วตอนนี้คือเขาทำงานได้แล้วครับทำงานได้แล้วถูกต้องนะครับจะรู้ว่าทำงานได้หรือเปล่านะครับเอาเข็มมาถ้าเข็มกลับเองได้นะครับแสดงว่าทำงานได้เปิดไฟเข้ามาถ้าเข็มกลับ M ได้แสดงว่าทำงานได้การจำกัดกระแสนะครับ1เลยนะคำนวณด้วยตัวต้านทานเนื่องจากว่าเราคำนวณออกมาเนี่ยมันได้24โอห์มนะครับ24โอห์มเนี่ยมันจะได้150มิลลิ24โอห์มเนี่ยมันจะได้สูงสุดที่500มิลลิแอมป์ที่ตรงนี้นะครับแต่เนื่องจากว่าเราไม่มี24นะครับตอนแรกผมใช้67นะครับตรงนี้มันเลยกระพริบติ๊กตอกเพราะกระแสมันซับพอร์ตไม่ทันนะครับตรงนี้พยายามใช้กระแสแรงดันก็ตกมันก็จะเกิดภาวะไม่มีกระแสแรงดันตกมีกระแสทำงานไม่มีกระแสแรงดันตกแต่หลังจากที่ผมขนานตัวต้านทานอีกนะครับขนานตัวต้านทานก็คือเอา67หาร3มันจะอยู่สักประมาณ 22.5 นะครับ 22.5 โอห์มนะครับก็ใกล้เคียงกับ22.5 โอห์มเนี่ยขนาน3ตัวได้ 22.5 นะครับก็เรือนไม้ก็ทำงานได้ปกตินะครับแต่ถ้าเกิดการช็อตอีกล่ะอีกแล้วเกิดการช็อตผมจะต้องต่อสายใหม่ ปิดนะสมมติว่าถ้าเกิดการช็อตเนี่ยเขาก็จะกินกระแสเต็มที่ไงนะครับไปดูนะเปิดเข้ามาเดี๋ยวให้เรือนไม้ทำงานก่อนเปิดเข้ามานะครับเปิดเข้ามาเรือนไม้ทำงานนะคราวนี้ถ้าผมช็อตเซอร์กิตล่ะสมมุติว่าอยู่ดีๆเราจิ้มไปพลาดนะเรือนไม้ก็กลับไม่ทำงานนะครับแล้วก็ไม่ได้ส่งผลเสียอะไรต้นทางกินกระแสมากขึ้นนะครับกินกระแสเท่าไหร่เดี๋ยวดูนะอันนี้ผมช็อตเซอร์กิตนะช็อตเซอร์กิตที่ไฟสูงนะครับกินกระแส400มิลลิแอมป์เต็มที่เลยเพราะอะไรรู้ไหมก็เพราะว่าที่เราคำนวณ24โอห์มมันกินสูงสุด500นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวต้านทาน3ตัวเนี่ยไอ้67โอห์ม3ตัวที่เราขนานกันเนี่ยก็ได้ประมาณ22กว่านี่คือค่าโดยประมาณเขานะครับค่าโดยประมาณ
นะครับค่าโดยประมาณรวมค่าสายที่มันเล็กหรือว่าอะไรด้วยแรงจ่ายเรานะครับกว่ามันจะเดินทางมามันก็ลดต่ำลงเห็นไหมครับพอไม่ช็อตเซอร์กิตปั๊บนะครับก็กลับมาทำงานได้ปกตินะเท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็คือแนวทางการจำกัดกระแสไฟฟ้านะครับทุกท่านก็ลองนำไปปรับใช้ดูนะครับก็จะมีทั้งแหล่งจ่ายไฟขั้นเทพนะครับก็จะมีทั้งแหล่งจ่ายไฟแบบขั้นเทพนะครับแล้วก็การจำกัดกระแสแบบพื้นฐานสำหรับงานซ่อมอุปกรณ์นะครับจะต้องมีตัวต้านทานแบบนี้นะครับจะต้องมีนะต้องมีนะครับประมาณนี้นะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปเคลียร์งานเจ้าวีโก้ข้างหลังนะครับที่เกิดอิทธิฤทธิ์ทำลายล้างสูงนะครับน่าจะเกิดจากการซ่อมแล้วไม่รีเช็คนะครับไม่วัดเช็คทั้งขนานวงจรไม่วัดเช็คทั้งลงกราวนะครับก็ทำให้เกิดความเสียหายแบบที่ประเมินค่าไม่ได้อย่าลืมนะว่าอันนี้คือแรงไฟ12โวลต์นะครับถ้าเกิดเป็นแรงไฟที่สูงกว่านี้อย่างเช่นแรงไฟ24หรือปัจจุบันเนี่ยรถยนต์ไฟฟ้าเขาทำงานด้วยไฮโวลต์แบตเตอรี่ถ้าเราไม่เรียนรู้หรือไม่ละเอียดในงานเนี่ยสร้างความเสียหายได้มหาศาลนะครับอย่าประมาทนะครับอย่าประมาทนะไฟฟ้าขนาดว่าผมเห็นว่าตัวต้านทานเนี่ยเวลาทำงานมันร้อนใช่ไหมผมยังไม่วางบนกระดาษเลยนะผมยังหาแบบหาของมารอมันนิดนึงนะครับหาของมาลองเวลาตรวจซ่อมอุปกรณ์พวกไฟฟ้าแรงดันสูงเวลาทดสอบผมจะไม่ได้ทดสอบห้องนี้นะผมจะมีห้องทดสอบอีกห้องหนึ่งอยู่ห้องนู้นนะครับเราจะต้องป้องกันนะครับทุกอย่างป้องกันได้นะครับไฟฟ้าก็ป้องกันได้นะครับโอเคคลิปนี้ก็พอได้แนวทางนะครับก็ฝากด้วยนะครับถ้าใครสนใจก็กดตะกร้านะครับเข้าไปดูนะ Power Supply นะจำเป็นมากนะครับจำเป็นแล้วก็สามารถสร้างเงินสร้างรายได้ได้นะครับสำหรับแล้วก็เรียนรู้นี่สามารถแก้ไขปัญหางานได้ทันทีนะครับสามารถถ้าเข้าใจก็จะสามารถต่อยอดได้ทันทีนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวไปทำงานก่อนบ๊ายบายโอเคนะครับ